หรือว่าถุงพลาสติกที่มีอากาศอยู่ข้างในอะค่ะถุงขวดพลาสติกก็ได้นะคะเพื่อจะดูว่าผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตขึ้นมานั้นเนี่ยได้มาตรฐานหรือเปล่าหรือว่ามีรอยรั่วตรงจุดไหนหรือเปล่านะคะทีนี้ตัวที่จะนำเสนอวันนี้นะคะก็จะเป็นตัว Leak Test Chamber นั่นเองซึ่งบริษัทเราเนี่ยเวลาเราผลิตเองอะค่ะและทีนี้เราก็จะแยกตัว Chamber กับตัวเครื่องตัวมอเตอร์เนี่ยออกจากกันนะคะเพื่อเวลาเรา maintenance หรือว่าซ่อมบำรุงในอนาคตเนี่ยมันก็จะง่ายนะคะแล้วก็เวลาเสียก็จะไม่เสียทั้งเครื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เรามาดูองค์ประกอบหลักของตัวเครื่องกันดีกว่านะคะก็จะมีส่วนของทัมเมอร์ของเราเนี่ยใช้ยี่ห้อ Panasonic เลยนะคะแล้วก็ตัวแวคคัมเนี่ยเรานำเข้าจากUSA นะคะซึ่งการตั้งค่าของมันเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายเลยอะค่ะแล้วก็กดตัวนี้ปุ่มตรงกลางนี้นะคะแล้วก็ลองตั้งดูนะคะตัวนี้ก็เป็นหน่วยกิโลปาสคาลนะคะสมมติกิ๊กอยากจะตั้งอยู่ที่45แล้วกันนะคะก็เอากดค้างไว้ก็ได้ค่ะเลยค่ะก็สามารถปรับได้นะคะตัวแวคคัมเนี่ยก็แล้วแต่ลูกค้านะคะว่าตัวโปรดักต์ของเราเนี่ยเหมาะสมกับที่แวคคัมที่เท่าไหร่อะค่ะโอเค45กดตกลงนะคะทีนี้เรามาดูตัวการตั้งเวลากันดีกว่าตัวตั้งเวลาเนี่ยมีทั้งหมด4หน่วยด้วยกันนะคะก็คือแต่ละหน่วยเนี่ยมันปรับได้ถึงเลข9อะค่ะปรับได้ก็สามารถตั้งได้ถึง999ไม่ใช่ 9,999 วินาทีนะคะแต่ในที่นี้กิ๊กขอตั้งแค่สัก20แล้วกันเนาะแต่ถ้าสมมติอันนี้อย่างเงี้ยค่ะก็ตั้งได้นะคะเป็นที่0นะกิ๊กตั้ง20วิแล้วก็เมื่อกี้ตั้งไว้เข้ามาเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะมาลองเทสตัว product กันนะคะว่ามันจะมีรอยรั่วอยู่หรือเปล่าโดยกดปุ่ม start ได้เลยค่ะเนี่ยค่ะเมื่อเรากดปุ่ม start ตัวแวคคัมก็จะเริ่มรันไปให้ไปถึงที่ตัวที่เราตั้งไว้ตอนแรกนะคะโปรดักต์ก็ที่เราใส่ไว้ในแชมเบอร์เนี่ยก็เริ่มจะพองได้นะคะเพราะว่ามีอากาศจากภายในแล้วก็แวคคัมจากข้างนอกนะคะถ้ารั่วเนี่ยก็จะมีฟองอากาศผุดขึ้นมานะคะตัวจะมีรอยรั่วตามรอยซีลต่างๆนะคะแล้วเวลาก็จะเริ่มรันนะคะให้ถึงเวลาที่เราตั้งไว้20 วินาทีแค่นี้ค่ะก็คือถ้าสมมติว่ามันไม่มีรอยรั่วหรือว่าอะไรเราก็สามารถดูได้ตัวอย่างของเรานะคะโอเคถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่บริษัท Tech Quality นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ